สวัสดีครับมีหลายๆคนบอกว่าอยากให้รีวิวตัว Discovery 3 กับรถ SUV ของผมก็จะมี Touareg อีกคัน เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับพอดีเมื่อวานนี้เพิ่งพาลูกกลับมาจากหัวหินก็เอาคันนี้นั่งกันไปลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองไปเดี๋ยววันนี้เราไปเจอพี่เต้นนะครับแล้วเดี๋ยวอาร์ตขับ Touareg มาอีกคันหนึ่งโอเคไปลุยกันเต้นอูดูโอ powered by Tross Midas Window Film Hello world, wake me up to another good morning, time to go. Got that smile upon my face, cause there's excitement in the chase, this I know. Yeah, I'm going for the ride and find myself I am alive and I soar. Still I run towards the wind and let the challenge draw me in, cause I want more. Oh, we are all looking for adventure. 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 วันนี้พอดีมีตอนที่เราไปทริปลาวกันแล้วก็จะมี SUV ของพวกเราเนี่ยไปแล้วก็ตักไปคุยกันเนี่ยคนก็จะงงๆเพราะว่าปกติเราไม่ได้เอารถแบบเขาทำกันอ่ะก็ต้องแนวหน่อยเราก็ต้องมีคาเยนมีทอแร็กมีอะไรอย่างเงี้ยมีแลนด์โรเวอร์ก็ไปกันวันนี้ก็เลยเอาก็มีคนมาถามว่าแบบเป็นยังไงทำอะไรขอรีวิวหน่อยแล้วก็เลยเอามาให้ดูเลย3คัน มีคนถามว่าช่วยรีวิวLand Rover ของพี่อู๋หน่อยนะครับอีกโทษแหละแต่ไทยเย็นอาจจะเคยกันมาบ้างแล้วแต่คันนี้ใหม่ทอแร็กก็มีตอนไปลาวที่คนถามมาตอนไปลาวก็พี่คนถามอันนี้น่าจะเป็นเมน Land Rover เพราะว่าใหม่หนูเพิ่งเสียตังค์ไปแล้วก็เยอะ ทำไปเยอะมากเราจะมาดูรายละเอียดกันว่าทำอะไรบ้างเพราะว่าคันนี้สวยเอาให้เกียร์เพราะเมียดูอยู่เสียตังค์เยอะเสียเยอะทำไปเยอะเสียเยอะเสียตังค์ไม่ต้องพูดวันนี้วันพระใช่โอเคทีนี้เสียตังค์เยอะไม่มากโอเคจ่ายหมื่นบอกพันไม่ชอบนั่นพี่ไม่ใช่ผมก็เรียงนะครับวันนี้ได้คันนี้คือ Land Rover Discovery 3 นะฮะปี 2011คันนี้ก็จะใหม่สุดใน3คันนี้ของพี่เต้นปี 2011ของพี่ 2003 2004นี่เราจำได้คันทัวร์ผมก็ 2004 เหมือนกันคือแพลตฟอร์มเดียวกันเปลี่ยนแต่ข้างนอกนี่เราก็มาดูดิสโก้กันดิสโก้นี่ก็อันนี้ขั้นต้นเนาะ Discovery 3 เนี่ยดิสโก้เนี่ยถ้าทางอเมริกากับทางเมืองจีนเนี่ยมันจะฮิตมากก็จะเรียกว่า LR3 เขาจะเรียก Land Rover 3นะฮะเมืองนอกไม่เรียกดิสโก้เรียก LR เรียก Rover Discovery กันแหละก็เราจะเรียกที่3แล้วกันในเอพิโซดนี้ก็เป็นรถดีเซลที่มีถุงลมนะครับดีเซลเครื่องเท่าไหร่2007เทอร์โบ V6 ป่ะ V6 ใช่ไหม V6 ป่ะ V6 2007เทอร์โบเอาแบบเริ่มตั้งแต่ซื้อมาดีกว่าตอนไปปล้นเข้ามาเนี่ยอยู่ในสภาพไหนตอนแรกฝากอู่พี่ประชันไปถามเขาก็ยึกยักยังไม่ขายเราก็ไปออกทริปลาวไงพี่หนูที่ขับ Defender คัน90ครับสีเขียวDefender Classic พี่หนูก็บอกอูอยากได้เหรอพี่รู้จักเท่านั้นแหละทางอีกอาทิตย์นึงพี่หนูก็มาเลนไดฟ์เสร็จตกเที่ยงไปกินราเมงกับเขาราเมงชามนั้นก็แพงมากเลยเอานะเอาเปล่าเขาใจอ่อนแล้วเจอกันเย็นนี้พี่ผมถามว่าทำไมมึงตอนไปซื้อรถไม่เอากล้องไปถ่ายไปด้วยแม่งตื่นเต้นพี่แม่งตื่นเต้นจะเอารถได้อย่างอื่นกูไม่เอาแล้วกูไม่สนแล้วกูไปก่อนแต่สวยสีขาวชอบอย่างแรกชอบเลยคือสีขาวคือรถเก่าหน่อยเนี่ยหรือคลาสสิกก็ตามเนี่ยอย่างที่เราเคยคุยกันซื้อแพงทำถูกซื้อถูกทำแพงถูกฉะนั้นเนี่ยก็จะเลือกที่สภาพก่อนปีเปอร์อะไรแม่งไม่เท่าเรื่องสภาพไมล์เมย์ช่างมันคือรถไมล์น้อยแต่ไม่ดูแลแม่งแย่กว่ารถไมล์เยอะแล้วดูแลดีนะคันนี้เนี่ยมาได้สภาพดีมากต้องขอบคุณพี่มากๆวิ่งกี่โลละ201,000 กว่าแต่มา 202,000 ที่ผมนะ ผมก็ซัดไปเกือบหมื่นก็ไม่ได้น้อยแต่ก็คือรถสภาพยังดีอยู่มากนะดีมากคันนี้เป็น 2.7 ดีเซลเทอร์โบนะครับตอนมาก็มาเดิมๆจาก
มาเดิมๆอันนี้เป็นสโนว์โกโรงงาน เดี๋ยวเขาแต่งมาบ้างแล้วไม่ใช่เหรอ นี่ไงก็เดิมไง เอาเดิม คือของโรงงานทุกชิ้น คือของแต่งจากโรงงาน ทุกชิ้น โอเค อันนี้ อันนี้มีมา เป็นสโนว์โกมีมาทุกดีมากเพราะของแท้มันแพง มีมาโรเวอร์ มี Land Rover อยู่ มันจะมี Terraforma ทำมาขาย แต่จะไม่มีโลโก้ Land Rover ก็จะคนละ ที่เปิดห้างเลยล่ะ มันติดมากับรถเลยพี่ โอเค เพราะว่า มันเหมือนเป็นออปชั่นมั้ง เป็นออปชั่นจริงๆ มันจะมีกระจังหน้ากับไฟหน้าด้วยแต่เขาถอดไป ผมก็ไม่ใส่ผมไม่เห็นรูอยู่เอามาเสร็จปุ๊บก็สไตล์เลนแกปเปอร์เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนล้อก่อน เอาก่อนคันนี้ก็จะเป็นล้อโรติฟอร์ม ตามสูตรเลยที่ ตาม ยางเนี่ย ตอนนี้ใส่เทรลเทเลน ใช่ ลองเทียบให้ฟังหน่อยระหว่างเทรลเทเลนของ BF นะ กับออเทเลน คือลองมาแล้วทั้ง3อย่างเนี่ยเทรนเนี่ยมันจะเหมาะกับใช้ชีวิตประจำวันมากกว่าอยู่บนถนนอยู่ในความซีวิไลซ์ซึ่งรถพวกเนี้ยพูดเลย 90% 95% มันอยู่บนถนนแล้วแค่นี้ก็พอแล้วค่อนข้างเงียบนะครับพอๆกับยางบ้านทุบถนนทั่วไปเลยล่ะแล้วก็ความพิเศษของมันคือว่าดอกมันจะห่างหน่อยถ้าเกิดต้องลุยหรือต้องดินเดินนิดหน่อยเนี่ยสบายล้อไม่ฟรีเพราะว่าแก้มยางแข็งขึ้น เพราะว่าตอนที่ไปลาวเหรียญ G Class ของเหรียญน่ะก็ใส่ G-Wagon เหรียญ G ไม่ใช่ G Class G-Wagon แต่ก็ใส่เทรนที่ก็มา ไปได้ทุกที่เหมือนกันนะเขาคนเพลินเขาก็ลงนะมันไม่ได้แบบแย่มาก เราไม่ใช่โคลนเละไงมันแค่แบบดินเปียกที่เราไปคือดินเปียก ใช่ แบบ คือมันก็มี มันไม่ได้โคลนแบบเป็นน้ำอ่ะ เออ ถ้าอย่างนั้นมันต้องตะกุยถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องมาประมาณนี้เลย ก็ถือว่าโอเคแบบว่าเป็นคอมเพลมไพร์ที่ดี ถ้าเกิดอยากจะ คือ ไอ้เหี้ยขายยางก็ด้วย มันคือไซส์มันน้อยกว่าหน่อยแล้วก็ดอกมันไม่ดุเท่า พี่จำได้ว่าไซส์มันจะบางๆกว่า นิดหน่อยไซส์มันมีใกล้เคียงแต่ว่าดอกอ่ะมันไม่ดุเท่าคือถ้าพี่ไปโอเวอร์ไซส์อย่างรถพี่2856518อย่างเงี้ยไอเนี้ยก็จะไม่มีไอนี่คือ265 ใช่เพราะว่าถ้าจะไม่ผิดเหมือนไซส์มันจะใกล้เคียงกับของ OEM ไง ใช่คือมันเอาไว้ใส่รถวิ่งแบบ ใช่ ทั่วไปต้องการสมรรถภาพออฟโรดเพิ่มขึ้นนิดนึงแต่ไม่ใช่แบบกูไปไหนก็ได้ โอเคยางก็เข้าใจละพอละเดี๋ยวสปอนเซอร์เข้าเราจะลำบาก แต่อันนี้ใส่โตโย อันนี้ใส่ เป็นคันทรี โตโยโอเ n นคันทรีลองดู แต่อันนี้ออเทอร์เลน อันนี้หนักมันอยู่ระหว่าง all terrain กับ mud terrain มันก็เป็นแบบออกมาอีกซีรีส์นึงเอง แต่อันนี้ดูบ้างแม่ง อันนี้ก็ดังชิบหายเลยขับถนนตามนี่แบบเปิดเพลงดังๆ ตัวผม เอทีก็โอเคแต่ผมจังหวะขับเร็วๆหรือเปลี่ยนเลนหรืออะไรมันจะล่อนหรือเปียกมันจะล่อนนิดนึงอันนี้ดีกว่า อันนี้ผมว่าถ้าคุณใช้แบบประจำวันพาลูกไปนู่นไปนี่ต่างจังหวัดบ่อยๆก็น่าจะเพอร์เฟกต์ เราจะเน้นอ้างนี่ ดีด้วย จะเน้นอ้างนูก ครับอ่ะแล้วไงนะยกปะเนี่ย ไม่ได้ยก อ๋อไม่ได้ยก ช่วงล่างถุงลม อ๋อช่วงล่างถุงลม อันนิ่มคือดีเซลถุงลมขับดีขนาดนี้ราคาล้านต้นนี่แม่งไม่มีแล้วพี่ แต่ดีจริง ดีมาก ๆเพราะว่าผมขับรถ แล้วก็ ขับบ่อย ข้อดีคือคันเนี้ยมันฮิตที่อเมริกากับเมืองจีน ของเยอะ ของเยอะมากเมืองไทยไม่ค่อยมีรถน้อยไม่เกี่ยว รถน้อย ไป AliExpress เข้า Lazada มีหมด ดิสโก้3ดิสโก้4ผมต้องบอกว่าถือว่าเป็นรถน้อย ในเมืองไทย ในเมืองไทย แต่ทั่วโลกเล่นกันยับ ใช่ ทั่วโลกเล่นกันยับ เพราะว่ามันอยู่ระหว่างกลางไงคือมันจะสบายกว่าอะไรนะก่อนนี้มันคืออะไร Defender เมื่อก่อนนะ จะสบายกับ Defender แล้วไม่แพงเท่า Range Rover แล้วก็ไม่สบายเท่า Range Rover ใช่คือมันอยู่ระหว่าง แต่คันเนี้ย กลาง มันเป็น ใช้ ลูก งาน Disco 3เนี่ยมันเป็นลูกผสมมันเป็นตอนที่ BM เพิ่งซื้อไปฉะนั้น development ของรถคันนี้มันมากลางทางความหมายคือรถเนี่ยสมมุติว่าเป็นแชสซีเหมือนกระบะอย่างเงี้ยแล้วก็เอาตัวถังวางลงไปเนี่ยนั่นคือแบบเก่าป่ะแบบใหม่อย่างคาเยนพี่หรืออย่างเรื่องคาร์แรกเนี่ยมันจะเป็นโมโนคอค ใช่ คือเป็นตัวถังกับเฟรมอยู่ในชิ้นเดียวกันแล้วก็ต่อล้อเข้าไปไอเนี่ย BM ซื้อมาตอนนั้นมัน develop คานแข็งตัวแชสซีแบบรถกระบะมาแล้วฉะนั้นคันนี้จะเป็นคันเดียวน่าจะคันเดียวในโลกเลยมั้งที่เป็น major production อ่ะที่เป็นคานแข็งแล้วก็เป็นโมโนคอควางทับไปอีก 2 อย่างเลย โอ้โหมันคือลุยได้สุดมากเพราะมันได้ benefit ของคานแข็งแบบพวกรถกระบะแต่ว่าก็ได้ความสบายของรถใหม่ข้อเสียอย่างเดียวเลยหนักชิบหาย เพราะว่า Disco 4เนี่ยมันจะเป็นช่วงของจากัว ใช่ ภายในมันจะเป็นจากัว มันเป็นคันนั้นมันเป็นโมโนคอคไปแล้ว แต่ว่าตัวถังของไม่รู้อันนี้ใช่หรือเปล่าว่าตัวถังของ LR4 เนี่ยแม่งเป็นอลูมิเนียมนะ เลน อันนี้ก็เลนมาก โลเวอร์กับแลนด์โลเวอร์เป็นอลูมิเนียมทุกคัน เพราะมันพยายามจะให้มันน้ำหนักมันลงมาบ้าง เวลาคุณซื้อชุดไฟติดเนี่ย คุณไม่ต้องคิด
ไอ้ที่เป็นแม่เหล็กอ่ะติดไม่ได้สักคัน ใช่ ดูง่ายๆอันนี้เป็น แม่เหล็ก แม่เหล็กเนี่ยไม่ฝากระโปรงไม่ติด เนี่ยมันจะ นะ ตรงนี้เหล็ก แก้มาติด ไอ้ประตูอันนี้ก็เอารูประตูก็เอารูแม่ประตู ไม่ประตูเหล็กแต่ว่าหลังคาแล้วแต่รุ่นนี้หลังคากับฝากระ เพ โปรง ราะว่า นี่ย ถ้า4อ่ะประตูแม่งเอารูเพราะว่าเคยดู ใช่ เอาเซฟเลยทุน คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ทำเพราะว่ามันวัยรุ่นอะไรหรอกเซฟเวทอะไรหรอกคือ Land Rover เนี่ยมันทำมาสมัยสงครามตั้งแต่ตอนแรกๆช่วงนั้นเหล็กมันหมดเพราะเอาไปทำปืนใหญ่ไปทำเครื่องไปทำปืนเรือรบไปทำเครื่องเรือวอลอ่ะมันก็เลยเหลือแต่อลูมิเนียมก็เอาเครื่องบินมอเตอร์ไซค์มาทำเป็นรถครับทีนี้ ต่อ ต่อพอของแต่งซื้อง่ายซื้อถูกก็ ก็เซ็นใหญ่เลย มันก็ได้มีเรื่องไฟเลี้ยวก่อนไฟเลี้ยวอันนี้จริงๆอ่ะมันเป็นสีเหลืองอันนี้คือแบบซื้อ Lazada พี่ดูนะพี่ดูให้กล้องถ่ายเดี๋ยวเขาไปเจาะเอง ก็จะเป็นไฟโง่ โอ้ยเท่เว้ย ๆผมว่าอย่างไงล่ะ สวยเว้ย ประมาณ600กว่าบาทซื้อ Lazada ใส่แม่งเลยจบ เท่เลย แล้วก็ อะไร ผมเป็นแนวชอบแต่งรถแบบให้มันดู Factory อ่ะ OEM OEM ไม่หน่อย OEM Plus บางโครนเนี่ยก็สีดำกันชนตรงนี้สีดำหมดนี่คือสีเดิมแต่ว่าไปพ่นเป็นสีย่นกันกระแทกแบบพวกเหมือนท้ายรถกระบะแม็กไลเนอร์อะไรพวกเนี้ย นี่มี texture นะ มี texture แล้วมันจะกันหินมันจะแข็งกว่าสีธรรมดาแต่ก็ไม่ได้แบบ bulletproof อะนะเนี่ยก็พ่นมายันกรอบหน้าอันนี้ก็เป็นของแต่งโรงงานติดรถมากรอบไฟหน้า ไอ้กันหิน กรอบกันหินไฟหน้านี่ก็ซื้อ eBay เห็นว่าคนชอบถามผมตัวแทนเมืองไทยมีไหมเมืองไทยมีไม่ใช่หรอเฮล่ามันตั้งแต่นานแล้วนะ มีตัวแทนเฮล่าแต่เป็นไฟรถ10 ล้อ อ๋อ ไม่ใช่ไฟซิ่งแบบนี้ไม่มีใครขายเมืองไทย eBay นะครับไม่ต้องอินบ็อกซ์มาถามนะครับ eBay ครับเขียนเฮล่าสปอร์ตไลท์ driving light เข้าไปเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเอง ก็อันนี้ตัดกระจังหน้าตรงกลางออก แล้วก็ใส่ไฟเฮล่า4 ดวง แต่ถ้าไม่เอาเฮล่ามันก็มียี่ห้ออื่นก็ตามร้านโฟร์ยูไรฟ์ก็มีให้เลือกเยอะแยะอะไรพวกนี้เต็มไปหมด ใช่แต่คือพอผมแต่งรถยุโรปผมก็อยากใช้ของยุโรปนะมันก็จะได้ factory plus เฮล่ากันไปหมด คือปอร์เช่ไฟปอร์เช่ก็เฮล่าตัวทรานไซบีเรียก็เฮล่าก็เลยใช้เฮล่าก็มีพ่นตรงนี้สโนว์โก้พูดไปแล้วแหลกหลังคาไอ้ว่า น่าสนใจ แหลกหลังคาที่แม่งคือของ Defender ใหม่แต่ว่ามันก็มีคนทำมาใส่ดิสโก้3ดิสโก้3ดิสโก้4มันจะต่างชิ้นนี้ดิสโก้3เนี่ยรางมันจะมาถึงแค่นี้ดิสโก้4มันจะมาถึงนี่ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่มันเป็นแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นแชสซีเดียวกันเปลี่ยนแค่แบบคอสเมติกไฟประตูอะไรพวกเนี้ยมันก็คือเอาของดิสโก้4มาใส่ได้เลยมันก็จะเป็นยาวก็ อันเนี้ยมันจะไม่อยากจะใช้คำว่าก๊อปนะก็ไม่รู้มันคืออะไรช่างมันเถอะมันเหมือน Defender แล้วกันอันนี้ Defender ใหม่อันนี้เจ๋งคือเราก็เปิดกุญแจปึ๊บ ใช่กุญแจดอกนี้หรือเปล่า เดี๋ยวดิเฮ้ย ผิดดอกเอาไว้จากบ้านหรือเปล่าเนี่ยเตรียมตัวมาดีไหมเนี่ย โอ้โหฉันเหลือเจอกุญแจแล้ว โอเค อันนี้คือมันจะล็อกไว้นี่เปิดไม่ได้แต่อันนี้พี่ขึ้นไม่ได้นะ ทำไม แม็กเวท150 โล เฮียกูหนักแค่75เองโอเค80ได้ ปึ๊บเสร็จเราก็ถือแล้วก็ นี่อันเนี้ยเท่จะหลุดนั้นลุงอะไร ปึ๊บเราก็สามารถปีนขึ้นไปได้เลยครับวัดน้ำหนักให้จริง น้ำหนักง่าย เอาขึ้นแล้วก็อุ้ยโอ๊ตป้าไม่ใช่ มันตกมานะเมียก็เป็นสายคน ลูกหลายคนเมียคนเดียวเอาไหนๆขึ้นไปแล้วก็เรามาดูตรงนี้กัน ข้างหน้านี่ก็ใส่เป็นไฟสปอตไลท์เติมเข้าไปแต่อันนี้ไฟบ้านเรา เคิร์ฟเอ้ยแต่ทำไมมันเคิร์ฟรับพอดีเลยอ่ะ คือไม่รู้เหมือนกันพี่ มันพอดีกันเอง ก็ได้แค่พันเองคือตอนแรกก็จะใส่เรียบๆแหละแต่ว่าพอเห็นในข้างหลังเนี่ยมันมีตัวรองซึ่งมันเป็นเคิร์ฟอ่ะ ใช่ ก็เลยเอานี่ใส่เคิร์ฟเพื่อไปด้วย นี่แม่งแต่งแบบฟุกไง ไม่ใช่พี่เขาเรียกตั้งใจศึกษา แต่งแบบฟุกคือแฟงเพลินดีพอดีแล้วพอดีด้วยโชคดีมาก พี่ครับมันมี4ขนาดผมอุตส่าห์หาจนพอดี ๆโอเค ข้างหลังนี่ก็จะมีไฟถอยอยู่ตรงนี้อันนี้เวลาถอยมืดๆกลางคืนเข้าบ้านกลัวเมียไม่รู้เปิดไฟฟ้าบ แต่ที่แม่งไม่ค่อยเห็นนะบางที่ก็ไม่ค่อยเห็นแต่มันเห็นกันนะแต่มันต้องแบบมันจะเห็นกัน คืออยู่ในเมืองมันไม่ค่อยช่วยหรอกพี่มันต้องแบบเข้าป่าเข้าเขานู่นน่ะแต่ไซส์เป๊ะด้วย ใช่มันพอดีหมดเลยนะแต่นี่ชอบเพราะเวลาถ้าใส่ลูฟพวกแบบกล่องลูกโบนหรืออะไร ปีนง่าย ใช่
แล้วนี่คือเหมือนของไม่นี่เลยนี่หว่าของเรือนแต่ของเรียว Defender เลย เดอร์ใหม่ มันคือ Defender ใหม่เลย ใส่แล้วมันเท่ขึ้นเยอะมากเลยเอเซสซอรี่ข้างกระจกหลังที่ผมชอบนะมันเท่ อันนี้ก็โพสต์มาเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นตัวกันกระแทกก่อไฟหลัง ก็เป็นของโรงงานเจ้าของเก่าติดมา มันน่าจะมากับแพ็กเกจกับ Snorkel อะไรต่างๆก็เนี่ยก็มีพ่นไฟพ่นกันชนหลังนี่ก็จะเปลี่ยนอันนี้เป็นแค่ตาแมวของใหม่ยังไม่มาของใหม่เป็นไฟ LED เวลาเหยียบเบรกก็จะขึ้นก็สไตล์แลนด์นะครับเปิดมาก็ข้อดีของแลนด์จะเปิดเทรย์แบบนี้เพราะว่าคุณนั่งได้ นั่งคุยกันได้ เย็น วันนี้ถึงเราจะไม่ได้เอาเก้าอี้หรือเอาอะไรมาเลยเพราะเป็นการเตรียมตัวที่ดีมากอย่างน้อยเราก็ยังมีที่นั่งอยู่ตรงนี้ อันนี้คือเอาพูดจริงนะอันนี้คือเป็นสิ่งที่พี่ชอบที่สุดสำหรับแลนด์แล้วคาเยนไม่มี คือข้อดีของมันเนี่ย ตรงนี้ไม่หมดตรงนี้มันใช้งานได้เยอะด้วยคุณวางของได้เวลาแคมปิ้งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ที่เคยเล่าให้ฟังตอนที่ไปถ่ายกับฟูริสมัยไอ้แลนด์โรเวอร์ปีก็มาอยู่ว่าคือเนื่องจากมันปิดอยู่ข้างในเนี่ยไอ้เนี่ยส่วนเนี้ยมันโดนฝาบนปิดทับอยู่มันก็จะไม่เลอะเวลาลุยฝุ่นแบบแดง ใช่ ๆเนี่ยนั่งเก่งไม่เลอะ ไอ้นี่นั่งไม่ได้ ไอ้นี่นั่งไม่ได้นั่งลุยเก่งไว้อะไรมาเนี่ยขนาดเปิดมาเนี่ยนั่งปุ๊บเนี่ยฝุ่นมันติดอยู่ตรงนี้ทุกวันนั่งไปเก่งแม่งเละเลยแล้วคันนี้เป็นรุ่นท็อปของ Disco 3มีที่นั่ง3แถวเลือกเจาะตรงเฉพาะคันนี้เพราะดีเซลถุงลมนั่ง3แถวให้ลูกนั่งได้ สามแถวนี่มันไม่ใช่สแตนดาร์ดหรอกคุณ ไม่ถ้า3แถวถึงจะมีเบาะหลังแล้วถึงจะมีแอร์ข้างหลังไม่งั้นก็จะไม่มีแอร์ข้างหลัง ก็นั่งได้เยอะเลยนั่งเหมือนรถตู้เลย นั่งได้7 1 2 3 4 5ทั้งที่นั่งได้2 นั่งได้7ที่แบบมีซีทเบลต์เลยนะเวิร์กมากที่น้องผมซื้อไอเนี่ยก็เพราะอย่างนี้เหมือนกัน แต่น้องพี่ไม่มีลูก เขาบอกเขาฝนเพื่อนแต่เพื่อนเขาก็เยอะ เพื่อนเขาก็มีรถ ที่ดิได้แต่ชิวาได้ใช้ผ้า3 หมวดแล้วจะเอา จะเอาก็พ่นหมดอ่ะการนู่นการนี้หลอดไฟไม่ต้องพูดเปลี่ยนหมดมีสติ๊กเกอร์แลนด์กัมเปอร์เล็กน้อยใครอยากได้ก็ขอเข้ามาในคอมเมนต์นะครับสติ๊กเกอร์แลนด์กัมเปอร์กล่องนี้ก็คือกล่องนี้เร็วมากอ่ะก็แบบเต็มอ่ะมีโลโก้มาครบอ่ะคือผมก็พูดนะว่าผมไม่ได้ซื้อของ ไม่ได้ก่อ แต่โล แหทำของแต่ง ของแต่งอะผมก็ไม่รู้ยี่ห้ออะไรอ่ะนะอันนี้เนี่ยเจ๋งมากคือมันของแท้แน่มีล็อกอะครบอะคือแม่งเหมือนไปได้อะอันเนี้ยเขาเพื่อสำหรับเหมือนกับว่าเวลาเอาไปเที่ยวแล้วแบบลุยๆอะรองเท้าเราเลอะอะเราก็มีรองเท้าเปลี่ยน มันใส่เนี่ยอันเนี้ยมันได้หลายประโยชน์หลายอย่าง จะใส่ของเปียกก็ได้ หรือว่าเวลาคุกกิ้งใส่พวกคือแบบใส่เป็นกระเป๋าอย่างแล้ววางเวลาทำอาหารก็เอาออกมาแบบเกลือพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยก็มีที่เห็นเขาทำกันเขาใส่กันมันก็ได้หลายอย่าง ผมกะรองเท้าคือชายทะเลอย่างเดียวเลย โอเคก็ ทรายเซยเละมันก็ใส่เข้าไปไม่เละรถ อันนี้สวยนี่สวย มันมีตัวล็อกเห็นปะล่ะ ดีกล่องกล่องแบบนี้ผมชอบเพราะว่าผมก็ต้องพยายามหาเนี่ยมาใส่รถตัวเองกันเช่นถังน้ำมันอะไรเงี้ยใส่ไปงั้นแหละ แต่คันนี้เรสดีมากนะคันนี้ดีเซล เติมเต็มถังเท่าไหร่ถังกี่ลิตรไม่ถังกี่ลิตร 100 เหมือนกันเหมือนถัง100 ลิตร 100 ลิตรแต่คันนี้ดีเซลก่อนที่ผมจะไปใส่กล่องเพิ่มเข้าไปเนี่ยให้มันแรงขึ้นเนี่ยมันวิ่งได้ประมาณ650-670มั้ยพอใส่เข้าไปก็แรงขึ้นขับดีขึ้นก็เหลือสัก600กิโลนะ ก็ดีแล้วก็ถือว่าเบรกเยอะกว่าพวกเบนซินเยอะ อันเนี้ยไม่อยากจะทำร้ายเพื่อนหลายๆคนที่เป็นจูนเนอร์ในเมืองไทยนะแต่ว่าเนื่องจากคันนี้เมืองไทยมันมีน้อยผมก็ไม่รู้จะไปจูนที่ไหนต้องจูนเองตัวผมก็เลยซื้อกล่องพี่ตอนแรกมันหืดสัตว์หืดมากไอ้เพื่อนคือรถดีเซลอ่ะ ได้พังไม่เลิก เปลี่ยนกล่อง10,000 กว่าบาทแม่งแบบเป็นรถสปอร์ตเลยอะแล้วแบบ แล้วมันกินน้ำมันเยอะเกินไป ก็200 กับ 650อะโลอะเรน50 โลอะไม่ถึง 10%มันเป็นแบบสับๆสายนิดเดียวเอง อ๋อมันอยู่ข้างหน้าเหรอ ใช่ลืมไปมาดูนี่เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันนี่คือไฟมีปุ่มคอนโทรลไฟอยู่ข้างพวงมาลัยซึ่งแม่งมีร่องพอดีเป๊ะอีกใส่เข้าไปนี่แบบเหมือนแบบของโรงงานนะงงมาก แล้วก็กล่องมันก็อยู่ตรงนี้ คือโคตรพออ่ะแคมปิ้งนี่ก็เหลือๆแล้วอ่ะ เงาแบตรถบรรทุกเลย ใช่ในกระบะรถบรรทุกเลยก็อยู่ในกล่องอย่างดีแล้วก็สูงคือเวลาลุยน้ำก็ไม่เป็นไรไงมันจะได้แบบไม่โดนไม่ช็อตขึ้นแบบ ซื้อ ว่าแอร์บ็อกซ์อยู่นี่แล้วก็มาดึงอากาศจากตรงนี้
เนี่ยแอร์บ็อกนี่ก็อยู่สูงที่สุดเท่าที่สูงได้เพราะนี่น้ำระดับประมาณนี้ยังไม่ถึงยังไม่ แอร์บ็อกมันใช่ครับต่อให้ไม่มีซาวโก้ ตัวนี้ออริจินอลเลยนะ ทีนี้มันจะมีกล่องให้ทุกอย่างเป็น weatherproof หมดซีลิงอันเนี้ยเปิดมาปุ๊บเป็นช่องเอาไว้ใส่แบตสำรองได้ ซึ่งแต่ผมไม่ใส่เพราะว่ามันเล็กมันติดปั๊มเบรกปั๊ม ABS อย่างเงี้ยมันจะใส่แบตได้แค่แบบ60-80 แอมป์อ่ะก็จริงๆก็พอแล้วนะแคมปิ้งอ่ะก็เป็นแบตแยกไปเลยแต่ว่าขี้เกียจ มี power bank ใหญ่ๆ ขี้เกียจตอนนี้มันก็เลยเป็นที่ซุกกล่องนี่กล่อง เนี่ย พิกกี้แบ็กที่อังกฤษขาย มันก็จะมีปรับได้ทั้งแมปของเครื่องแล้วก็ปรับบูสต์ได้ มันปรับมาให้แล้วป่ะมันมีให้เลือก มันมีเซตติ้งให้เลือกมันมี10วอลลุ่มแล้วก็5แมปก็คือ50แมปจริงๆแล้ว เป็นเครื่องเทอร์โบก็ง่ายด้วยแหละ ง่ายด้วยแล้วนี่เขาก็เลยเอากล่องให้ฟิลของระบบไฟทั้งรถเนี่ยมาซุกไว้ในนี้ เนื้อได้ไม่เปียก จะได้ไม่เปียกนะก็เวลาปิดกลับเข้าไปก็เป็น weatherproof พอสมควรนะครับกันฝุ่นอะไรเงี้ยกันน้ำคิดว่าคงไม่ขนาดนั้นนะ ก็คือมันไอ้นี่มัน แต่ถึงถ้าท่วมในขนาดนี้ก็ช่างแม่งเหอะพี่ มันเป็นที่เรื่องรู้อยู่แล้วว่ามันลุยน้ำได้ลึกอยู่แล้ว อืม จริงๆก็ไม่ต้องอย่างที่บอกไม่ต้องดูอะไรดู Airbox เนี่ยถ้าเป็นรุ่นอื่นมันจะไม่รู้ทำไมมันต้องไปอยู่แถวๆเนี้ยเพื่อเอาลมไงแต่อันนี้มันจะอยู่แบบสูง ไม่ได้เน้นความแรงเน้นความไปได้เรื่อย ใช่ก็มีดูเดิมๆแล้วก็มีของแต่งบ้างแล้วก็ใช้วิธีทำดีเทลเอาแบบ ๆใช้สเต็ปงาน ใช้ จ เต็ม ริงๆมันมีอะไรเยอะที่ดูตอนนี้ไม่รู้เช่นไฟอันเนี้ยอาร์ตก็ไปเปลี่ยนมาเป็นหลอดพิเศษ เป็นหลอด LED ไฟตัดหมอกซึ่งเปิดครั้งแรกเป็นสีฟ้าสีขาวอ่ะปิดเปิดอีกทีเป็นสีเหลืองตัดหมอกอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในหลอดเดียวไม่ต้องมาใส่หลอดเพิ่มของได้เยอะสมัยนึงไปเลยมารอบนึงไปหัวหิน วันไหนนะมันไม่ได้ไปบุรีรัมย์ด้วยเหรอ เอาบุรีรัมย์ด้วยอีก ก็แสดงว่าไม่มีปัญหาอะไร reliable นี่ขนาดรถวิ่ง 200,000 กิโลนะครับมันก็ทนอ่ะ รถเก่าเนี่ยพี่ ใช่ ถึงแม้ราคามันจะถูกลงมาอย่างเงี้ยใหม่ๆมันจำไม่ได้แหละ6-7 ล้านหรอ น้องกูซื้อ7 ล้านกว่าบาท 6-7 ล้าน ตอนนี้มันเหลือล้านกว่าบาทก็จริงแต่อะไหล่มันราคาเดิม ถูก ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราซื้อรถมือสองแล้วเขาบอกทำแล้วเราไปเช็คประวัติว่าทำจริงเราต้องให้ราคาเขา ถ้าโดยปกติถ้าเป็นยี่ห้อรถที่มันเคยเซอร์วิสแพงอ่ะมันก็ยังแพงอยู่ เล่าให้ฟังก่อนเวลาผมกับพี่เต้หรือแก๊งเล่นไดรฟ์คุยกันเนี่ยอะไหล่แท้คืออะไหล่ที่มีโลโก้ของโรเช่ของแท้ๆ กล่องต้องมา ของบอเช่จะมูการอะไรกันแต่คืออะไรแท้ๆคำว่า OEM เนี่ยคืออะไรที่ทำออกมาเป็นสเปคโรงงาน แต่ไม่ใช่ของโรงงาน เรียก official equipment เช่น Visual Equipment Manufacturer OEM สมมุติว่ายกตัวอย่างสมมติปั๊มเบรกของ Porsche ก็ใช้ Bosch ทำเราก็ Bosch ก็จะมีพาร์ทนัมเบอร์ซึ่งเราก็สามารถบางทีเราก็ไปสามารถหาพาร์ทนัมเบอร์เดียวกันที่ไม่ได้อยู่ในกล่อง Porsche มันก็จะถูกโปรแต่ว่าโอเคกว่าจะได้ warranty ของ Porsche นู่นนี่นั่นมันก็มีข้อดีข้อเสียแต่ว่าบางครั้งเราก็ judge เอาว่าอะไรคุ้ม เช่นปั๊ม ABS ปั๊ม ABS เมื่อกี้เราชี้กันเนี่ยถ้าเป็นรุ่นเก่า 964 Benz E-Class ตัวลงจำปาBM Series 5อย่างเงี้ยคือบอสพาร์ทเดียวกันหมดทุกคัน ใช่ จะซื้อป๊อตซื้อ BM ซื้อ Benz แม่งก็พาร์ทนัมเบอร์เดียวกัน ก็คือบางอย่าง ซื้อ OEM Boss ก็ได้เหมือนกัน ต้องลองเช็คดูนะก็ประหยัดได้ไม่ใช่ว่าประหยัดไม่ได้ครับทีนี้ก็คือมาถึง Volkswagen คุณนี่ก็คือไม่ได้อัปเดตอะไรคราวนี้อันนี้เคยมีเจาะแล้วนะครับในหนึ่งในเอพิโซดที่ผ่านมาถ้าอยากไปดูรายละเอียดของคันนี้ก็ไปดูอันนั้นได้ ที่ทำเพิ่มจากคราวนั้น ใช่ที่ทำเพิ่มจากคราวนั้น คือกันชนกับไอ้ดำๆตรงนี้เนี่ยก็จะไปพ่นเป็นสีย่นสีระเบิดอันนู้นให้ทนขึ้นเพราะว่าของเดิมเนี่ยพ่นสีดำด้านแล้วมันพลุยจริงๆมันลอก ตอนที่ใบลาวลอกไหม ลอกเป็นพลาสติกไงคือพ่นมาพลาสติกมันก็จะลอกพอเป็นสีกันชนย่นอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็โอเค ครับ ตอนเจาะคราวที่แล้วเนี่ยยังเป็น All Terrain ของ BF Goodrich คราวเนี้ยเป็น Open Country RT ของ Toyo ดอกก็จะโหดขึ้นRoad and Track Road and Track เลย Track คือ Off Road Track Off Road Track ใช่ใช่ไหมไม่ใช่มั่วใช่ไหมอันนี้ Road and Terrain อ่ะ ง่ายๆไม่ Road and Track Off Terrain Rock Terrain sorry Rock Terrain เอาไว้ปีนู่นปีนี่ก็ แต่ว่าอันนี้แบบบ้างมันใหญ่มันสวยอ่ะ มันแห่ที่ตักชิบหายจะมาทั้งสายแล้วก็มีเต้นหลังคาเพิ่ม นี่ของอะไรเนี่ย Max Light ไม่ใช่ Max Equip เหมือนเดิมเจ้าเก่าเราคือคาเยนกับทอแร็กเนี่ยปัญหามันคือว่าหลังคามันเล็กกว่ามันสั้นเนี่ยถ้าเทียบกันเนี่ยหลังคามันสั้นกว่า ไอ้นี่มันจะยาวมาถึงปูดตัดเลยแต่ว่า มัน2 เมตรกว่า คาเยนก็แรปมันจะ มันแค่1.50 เมตร 50 อ่ะ ทรงสปอร์ต ทรงสปอร์ตฉะนั้นน่ะ
ถ้าใส่เต็นท์แบบไม่พับแบบยาวเต็มๆเหมือนที่พวกนี้ใส่แล้วพอดีเนี่ยไอ้นี่จะลดหัวน้ำหางไม่แซ่ไม่สวย ขับแล้วไม่ดีด้วยมันจะกับคืนนะ ก็ต้องใส่เต็นท์พับ ใช่ แต่ผมเป็นคนชอบหลังคาแข็งครับ มันไม่ค่อยต้านลมจะต้านลมน้อยกว่าหน่อย เอา โอเคก็มาจริงๆคาเยนผมแล้วกันนี่วันนี้ขับมาแล้วนี่ พี่ไปเติมอะไรมาบ้างพี่ว่า ไม่ได้เติมอะไรเลยซ่อมก็ยังไม่ได้ซ่อมแต่คราวแล้วไปลาวก็ยังไม่ได้ซ่อมก็ยังใช้มันอยู่ทุกวันอย่างนี้แหละเติมลมยังครับเติมลมยางเฉย จากคราวที่แล้วที่รีวิวไปเนี่ยคันนี้คราวที่แล้วมา120ไม่ใช่เหรอ ๆคาเยนก็ยังเหมือนเดิมยังไม่ได้ซ่อมเลยแต่กลับจากลาวแต่ว่าอะไหล่มาแล้ว คิดว่าน่าจะเป็นที่แคมเซนเซอร์แต่ยังไม่มีเวลาไปเปลี่ยนก็ยังใช้ได้อยู่ทุกวันไม่มีปัญหาอะไรนะครับคันนี้ติดฟิล์มกันรอยของ Midas Film นะครับลุยมาหลายที่หลายรอบเข้าป่าอะไรมาแล้วหลายทีรถยังดูใหม่ไม่มีรอยเลยนะพี่หูถ้าไม่มีฟิล์มกันรอยนี่กูว่าจะเจออ่ะ เดี๋ยวผมทดสอบให้พี่ดู ไม่ต้องไม่ เหยียบทรายแล้วปีนขึ้นไปบนฟ้าก็ ได้พี่ปัญหาไม่มีปัญหากูไม่เคยกลัวอยู่แล้ว เดี๋ยวกูขึ้นรถมึงด้วย ยังไม่ได้ติดไง อันนี้ติดไปแล้วเรียบร้อยก็ดีนะโอเคคุ้มไม่มีอะไรก็ใช้งานอยู่ตามปกติตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวรอเวลาก็จะไปทำเซอร์วิสไปแล้วทีหนึ่งครับก็ทนคาเยนโอเคไม่อยากจะชมมันมากเดี๋ยว ราคามันขึ้นอีก ขอบคุณเพื่อนๆที่ตามดู YouTube เรานะครับ ครับ พี่อู๋บอกมาเลยบอกว่าเขารู้เลยเขาจะเอาอะไรบ้างสั่งสเปครุ่นไฟทุกอย่างมาครบหมดป้าอู๋ก็ดีไม่ต้องอธิบายอะไรเพราะเราอธิบายไปแล้วเราแต่งอะไรก็ทำตามเราจบ เน้นการใช้งานของออฟโรดเนาะเทร แล้วอย่างเดียวคันนี้ที่ยังไม่ได้ทำลากพี่ขึ้นมาจากบ่อโคลน มึงก็ไปลองไปลง ลากพี่ไม่ได้จะลงเองจะลาก กูไม่ลงเอาไงอ่ะ ลงไปทำไมติดสนุกแบบพี่หนูนินไงทางตรงๆมีแม่เอากูลงโคลนแค่ติด ไอ้นั่นเขาไปกันเยอะเขาก็สนุกไงกูไป2 คนกูไม่ลงหรอก เขาพาเมียไปลำบากก็จะไม่ไปเขาอีก เขาจะไม่นะเมียเขาชอบเชียว ครับ เมียบอกสนุกมากครับสับตะไคร้ สับตะไคร้คือไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เราทำดีหรือถูกต้องนะแต่เราก็ศึกษามาพอสมควรแล้วถ้ามีอะไรแนะนำก็ใส่ในคอมเมนต์ได้ นะครับถ้าพี่พูดผิดพูดถูกก็บอกได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ตรงนี้ก็เท่ๆเลยนะเดี๋ยวไปขับรถเล่นกันไหม ไปลุยปีนเปินยกล้อกันนิดหน่อย ทดสอบหน่อยมีวัวมีควายด้วยปะ พี่จะชนเขาเหรอ ชนมึงนี่แหละ
ก็เห็นตรงนี้มันเรียบอ่ะ ไม่ใช่เขามีเทรลเห็นเลย อ้าวพี่ แต่ตรงนี้ไม่พี่ไอ้พื้นแถวนี้มันเวลาเป็นมัดแล้วมันนุ่มมากมันกินเข้าไปเลยบวกกับยางที่อาจจะบ้างน้อยค่อยๆถอยมาก่อนกูว่ากลับรถกลับไปทางเดิมเถอะข้างหน้าไม่รู้จะเจออะไร ไปได้แห้งแล้ว แห้งยังไปไหนลองนี้ค่อยๆถอย ใส่โลเลยให้มันปีนขึ้นมา เปิดหน้าต่างค่อยๆถอยลองดูดิเราก็เลยมาสาธิตการใช้วินเลยนะครับ ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับวินเดี๋ยวลองดูดีมากที่ทัวร์แลกติดวินมาด้วยได้ใช้แล้วครับโอ้คุ้มละไหนตรงนี้เป็นอะไรโทรบาร์อยู่ตรงนี้เหรอ ใช่ โอเคนี่เราอะไรท้องท้องมาเปล่าเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้พี่บอกให้ซื้อหูจิ้งต่องไง ไม่อยู่นะ ล้อหน้าตรงล้อหน้าตรง Hello world, wake me up to another good morning. Time to go. มีเขาเนี่ยจะออกไม่ได้ครับ มาแล้วออกมาแล้วพี่โลโอ้ย There's excitement in the chase, this I know. Yeah, I'm going for the ride and find myself I am alive and I soar. ปีนขึ้นนั่นเลย Still I run toward the wind and let the challenge draw me in, 'cause I want more. Oh, we are all looking for adventure. We are all looking for adventure. เมื่อกี้ตอนที่เราไปถ่ายบีโลเล่น ก็เลี้ยวผิดไปหนึ่งร่อง ตั้งใจทดลองอุปกรณ์ หนังชีวิตเลย เทรลอย่างเดียวคันนี้ที่ยังไม่ได้ทำลากพี่ขึ้นมาจากบ่อโคลน มึงก็ไปลองไปลง ลากพี่ไม่ได้จะลงเองจะลาก กูไม่ลงเสีย แล้วไม่มีอุปกรณ์ที่อะไรมาเลย มีวินติดรถ วิ มา แต่ไม่มีอะไรผูก แต่ยังดีที่มีเชือก ลืมซื้อดีริงมา อ่า เพราะว่าดีริงอ่ะแต่ก่อนเนี่ยมันเกี่ยวอยู่ที่หน้าของเมโลไอคาเยนคันสีครีมที่ขายพอไปแล้วอ่ะก็กะว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกไปไหนก็ไปด้วยกันเดี๋ยวก็ถอดอันนี้ปรากฏเขาไม่ได้มา เออ สวย แต่ก็โอเคก็เลยเสียเชือกดึงไปอันไม่เป็นไรหรอก ก็ไม่กี่ร้อยบาท ดีกว่ายังไม่มีอะไรครับก็ ดีกว่าทิ้งเราไว้ที่ เอา นี่ เอาเป็นว่าบทเรียนครั้งนี้คือไปไหนมึงเตรียมตัวให้พร้อม แค่มาแค่นี้ก็ต้องให้พร้อม น้ำในถังก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแหละหนุกดี ดีนะว่าแวะเติมปั๊มมาไม่งั้นไม่มีน้ำล้างมืออยู่ ก็นั่นแหละก็มีบีโลสวย ครับ ๆพร้อมเต็มไปด้วยโคลน แต่รถออกมานี่ก็ไม่ได้มีอะไรเสียนะ ก็คือแค่ติดออกมาก็ขับสบาย แล้วก็คงอาจจะส่วนหนึ่งเป็นเพราะยางด้วยเพราะว่าโคลนที่เนี่ยมันเหลวมาก มันไม่เหมือนอันที่เราตอนไปลาวที่มันจะแบบมันจะเป็นมัดแบบมัดแข็งๆหน่อย แข็งๆคือมันมีหินมีอะไรข้างใต้ไง คืออย่าง ใช่ รถพี่หรืออย่างทอร์คันนี้ที่มันเป็นยางร็อกเทเรนกับ ออเทเล ออเทเรนเนี่ยมันก็ขึ้นพิวๆไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม โอเคสนุกดีขอบคุณมากนะครับที่ติดตามอย่าลืมกด Subscribe แล้ว ช่วยไลค์หน่อย ใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มา ใครอยากด่าอะไรว่าพวกเรามันโง่เลี้ยวทำแบบนี้ต้องหักล้อสอนหน่อยครับเพราะว่า ช่วยบอกด้วย เทคนิคออฟโรดพวกผมก็ไม่ได้แบบ ก็จริงๆก็เพิ่งมาเริ่มมาเล่นกันแหละ ก็ลองผิดลองถูกกันไปสนุกสนาน ไม่อยากจะบอกว่าวินใช้จริงครั้งแรกครั้ง ครั้ง นี้ นี้เลย
ได้ ปก ใช้ ติ นะ นี่คือแบบลองใส่เล่นทำเข้าอ๋อมันไฟต่อติดได้แค่นั้นไม่เคยมาลากจริง ก็ โอเค ตัวถังยูไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวก็รู้กัน ก็ดูทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้าใครอยากได้อะไรจะค่อยๆทำไปจริงๆจะมีคอนเทนต์อะไรอีกเยอะแต่คงค่อยๆทำไปตามที่มีเวลา เพราะว่ามีอาชีพหลักด้วยกันทั้งคู่ ครับโอเคแล้วเจอกันขอบคุณครับเอ้ยขอบคุณสปอนเซอร์ซะหน่อยวัน My นี้ขอบ Desk คุณใครดีเนี่ย ทั้งคู่แหละ Trust ทรอสนะครับของผู้ชายนะครับพวกผมก็คิดว่าถ้าจะลุยอย่างเงี้ยชีวิตก็ต้องมีการทำความสะอาดน้ำหอมน้ำหอม ใช่ มาช่วยซะหน่อยนะครับ ครับ แล้วก็ขอบคุณ My Dust Film นะครับที่ทั้งมีกันแสงให้เรานะครับร้อนๆก็ไม่เป็นไรก็ไปเปิดแอร์นั่งในรถกันลอย กันร้อยสำคัญมาก รอบนี้ว่าน่าจะได้ใช้ ใช่นะครับแล้วก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์ Trust เนาะสบู่ที่บ้านซื้อก็ใช้ Trust นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ